ยูเครนจัดแสดงซากรถถังรัสเซียที่ถูกทำลายเนื่องในวัน National Flag Day 24 สิงหาคม 2023 สัปดาห์นี้เจ้าหน้าที่และพลเมืองยูเครนกำลังเฉลิมฉลองเอกราชของประเทศด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายในใจกลางเมืองเคียฟรถถังรัสเซียที่ถูกทำลายและยานพาหนะทางทหารอื่นๆเรียงรายไปตามถนนสายหลักของเมืองเพื่อจัดแสดงต่อสาธารณะและเมื่อวันพุธที่ผ่านมาประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และเจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าร่วมในพิธีเชิญธงเนื่องในวันธงชาติที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ยูเครนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 วันพฤหัสบดีเป็นวันประกาศอิสรภาพซึ่งมีการเฉลิมฉลองในวันที่ 24 สิงหาคมของทุกปีเพื่อเป็นวันประกาศอิสรภาพของยูเครนในปี 1991 และเป็นวันหยุดราชการหลักของประเทศวันประกาศอิสรภาพของปีนี้ตรงกับ 18 เดือนหลังจากการรุกรานของรัสเซียการรุกรานยูเครนโดยรัสเซียซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 ทำให้เกิดการประเมินความนิยมของวันประกาศอิสรภาพในยูเครนอีกครั้งการศึกษาในเดือนมีนาคม 2024 โดยสถาบันสังคมวิทยานานาชาติเคียฟพบว่าความนิยมของวันประกาศอิสรภาพของยูเครนและวันผู้พิทักษ์เพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่าจาก 37% เป็น 64% และจาก 29% เป็น 58%โดยทั่วไปแต่ไม่ใช่ทุกปีวันประกาศอิสรภาพจะมีการเฉลิมฉลองด้วยขบวนพาเหรดทหารที่จัดขึ้นในเคียฟเมืองหลวงของยูเครนในปี 2021 มีการจัดสวนสนามทางทหารเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีแห่งการประกาศเอกราชของยูเครนนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนในปี 2022 ก็ไม่มีพิธีสวนสนามทางทหารเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพปี 2023 รถถังและยานพาหนะทางทหารของรัสเซียที่ถูกทำลายได้เรียงรายอยู่ในใจกลางกรุงเคียฟ 24 สิงหาคม ยูเครนเฉลิมฉลองวันครบรอบ 32 ปีการประกาศอิสรภาพในวันนี้เมื่อปี 1991 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นำรัฐบัญญัติปฏิญญาอิสรภาพของประเทศยูเครนมาใช้ในห้องโถงของรัฐสภายูเครนและส่งประเด็นนี้ไปสู่การลงประชามติของชาวยูเครนทั้งหมดเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันที่รัฐเฉลิมฉลองวันหยุดนี้ภายใต้เงื่อนไขของสงครามเต็มรูปแบบซึ่งรัสเซียก่อเพื่อทำลายรัฐยูเครนวันประกาศอิสรภาพเป็นวันหยุดที่สำคัญของรัฐและในวันนี้เช่นเดียวกับหลายชั่วอายุคนที่ผ่านมาชาวยูเครนกำลังต่อสู้ด้วยอาวุธในมือเพื่อสิทธิในการดำรงชีวิตอย่างอิสระประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แสดงความยินดีกับประชาชนในวันประกาศอิสรภาพโดยเรียกวันนี้ว่าเป็นวันหยุดของประชาชนผู้มีศักดิ์ศรีที่เป็นอิสระและเข้มแข็งวันนี้เราเฉลิมฉลองครบรอบ 32 ปีแห่งอิสรภาพของเราเอกราชของยูเครนวันหยุดของประชาชนผู้ปลดแอกวันหยุดของผู้แข็งแกร่งวันหยุดของคนผู้สง่างามวันหยุดแห่งความเท่าเทียมชายและหญิงชาวยูเครนทั้งหมดในประเทศของเราทั้งหมดนี่คือคุณค่าของเราแต่ละคนและนี่คือสิ่งที่เรากำลังต่อสู้และทุกคนก็มีความสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้เพราะนี่คือการต่อสู้เพื่อบางสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนยูเครนที่เป็นอิสระประมุขแห่งรัฐกล่าวไม่มีการกระทำใดที่ดูเล็กน้อยและไม่มีบุคคลใดซึ่งไม่สำคัญในสงครามครั้งใหญ่เขาเน้นย้ำและวันนี้ฉันอยากจะอุทิศคำแสดงความยินดีเหล่านี้ให้กับคุณสำหรับคุณผู้ที่กำลังมอบเอกราชให้กับยูเครนถึงคุณนักรบคุณยืนหยัดเพื่อปกป้องยูเครนผมขอขอบคุณทหารและกะลาสีเรือทุกนายสิบเอกและจ่าเอกนายทหารทุกนายและนายพลทุกนายสำหรับคุณบิดาของนักรบชาวยูเครนและสำหรับคุณมารดาของผู้พิทักษ์ชาวยูเครนถึงครอบครัวชาวยูเครนทุกคนที่เลี้ยงดูลูกๆของตนให้รักยูเครนและมีความกล้าหาญที่จะปกป้องยูเครนอย่างสุดกำลังผู้นำประเทศเน้นย้ำเขาขอบคุณวีรบุรุษผู้สละชีวิตในแนวหน้าและยังยกย่องการทำงานของครูแพทย์เจ้าหน้าที่ด้านพลังงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนักข่าวเจ้าหน้าที่ในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศยูเครนผู้ที่ได้รับคำบัญชาซึ่งเป็นความลับทางราชการและผู้ที่ดำเนินปฏิบัติการที่ยากที่สุดในเวลาเดียวกันประมุขแห่งรัฐเน้นย้ำว่าในตอนนี้ทุกคนที่ทำงานและผู้เป็นนายจ้างทุกคนที่จัดการรณรงค์หาทุนและจุดไฟแห่งการเป็นอาสาสมัครผู้ซึ่งนำชัยชนะให้เข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นด้วยการกระทำของพวกเขาล้วนมีความสำคัญในวันนี้ยูเครนได้รับคำทักทายจากเพื่อนฝูงและหุ้นส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสนับสนุนที่ได้ส่งไปแล้วโดยประธานรัฐสภายุโรปโรเบร์ตาเมซโซลาผู้แทนระดับสูงของสหภาพยุโรปโจเซฟ บอเรลป
ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์ไลเยน แอนโทนี บลิงเกน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ ไมอา ซันดู ประธานาธิบดีมอลโดวา มัตติ มาซิกัส หัวหน้าคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำยูเครน พอล กรอต ประธานสภาคองเกรสแห่งยูเครน World Congress และคนอื่นๆอีกมากมาย วันที่ 1 ธันวาคม 2023 สภาโลกยูเครน Ukrainian World Congress ร่วมกับรัฐยูเครนและชาวยูเครนทั่วโลกในการเฉลิมฉลองครบรอบ 32 ปีของการลงประชามติระดับชาติเกี่ยวกับการประกาศเอกราชของยูเครนซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 1 ธันวาคม 1991 ในวันนี้เมื่อ 32 ปีที่แล้วการลงประชามติของยูเครนทั้งชาติกลายเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงของประชาชนยูเครนในการสถาปนารัฐยูเครนที่เสรีและเป็นอิสระโดยมีอำนาจอธิปไตยซึ่งชัดเจนไม่คลุมเครือและไม่อาจโต้แย้งได้ในระหว่างการลงประชามติชาวยูเครนส่วนใหญ่มากกว่า 90% ลงมติเห็นชอบให้ยูเครนแยกตัวเป็นเอกราชการลงคะแนนเสียงประสบความสำเร็จและได้รับการสนับสนุนในเขตปกครองทั้ง 27 แห่งของยูเครนรวมถึงโดเนสก์ ลูฮันสก์ ไครเมียและเมืองเชวัสโทโปลผลลัพธ์นี้ยืนยันปฏิญญาอิสรภาพของประเทศยูเครนซึ่งได้รับการรับรองโดยเฟอร์คอฟนาราดารัฐสภาที่มีสภาเดียวของยูเครนเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 1991 และถือเป็นส่วนชี้ขาดสำหรับการยอมรับของประชาคมระหว่างประเทศต่อยูเครนกลุ่มผู้พลัดถิ่นชาวยูเครนที่จัดตั้งขึ้นมีบทบาทพิเศษในการเกิดขึ้นของยูเครนที่เป็นอิสระตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 1991 และเป็นต้นไปด้วยความพยายามยูเครนได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นรัฐเอกราชโปแลนด์และแคนาดาเป็น2ประเทศแรกที่ให้การรับรองแก่ยูเครนที่เพิ่งได้รับเอกราชแม้ว่ามอสโกจะยอมรับอย่างเป็นทางการต่อยูเครนที่เป็นอิสระแต่ชนชั้นสูงทางการเมืองของรัสเซียก็ไม่เคยยอมรับทางเลือกของชาวยูเครนจนถึงวินาทีสุดท้ายในปี 1991 ผู้นำรัสเซียไม่ได้ให้ความสำคัญกับความทะเยอทะยานเพื่อเอกราชของยูเครนอย่างจริงจังและเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการคาดคะเนทางการเมืองนัยยะของการคำนึงถึงอนาคตผลที่ตามมาคือผลการลงประชามติทำให้มอสโกตกใจซึ่งใฝ่ฝันที่จะดึงเคียฟเข้าสู่สหภาพที่ฟื้นฟูขึ้นใหม่หลักนิยมทางอุดมการณ์อย่างเป็นทางการของปูตินผู้นำเผด็จการรัสเซียอ้างว่ายูเครนเป็นรัฐเทียมที่ผิดกฎหมายในอดีตและชาวยูเครนเป็นชาวรัสเซียจริงๆนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการรุกรานเต็มรูปแบบของรัสเซียที่โหดร้ายและไร้เหตุผลวาทศิลป์ของมอสโกที่มีต่อยูเครนก็กลายเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเปิดเผยมากขึ้นปูตินได้ประกาศให้ภูมิภาคยูเครนทั้งหมดเป็นดินแดนรัสเซียตามประวัติศาสตร์และตั้งเป้าหมายที่จะกำจัดอัตลักษณ์ของยูเครนในดินแดนยูเครนที่รัสเซียยึดครองโดยสมบูรณ์ผู้ที่กำลังเรียกร้องให้หยุดยิงในยูเครนจะต้องคำนึงถึงลักษณะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของการรุกรานของรัสเซียด้วยปูตินแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาตั้งใจที่จะกวาดล้างยูเครนออกจากแผนที่ยุโรปเขามองว่าการดำรงอยู่ของยูเครนเป็นภัยคุกคามที่ไม่อาจยอมรับได้ต่อรัสเซียและพร้อมที่จะยอมจ่ายแทบทุกราคาเพื่อขจัดภัยคุกคามนี้ด้วยการดับสถานะมรรัฐของยูเครนจุดยืนที่แข็งกร้าวของเขาสอดคล้องกับนโยบายจักรวรรดิรัสเซียมานานหลายทศวรรษพอล กรอตประธาน Ukrainian World Congress กล่าวในขณะที่สรัญยูผู้กล้าหาญยังคงต่อสู้ต่อไปเพื่อการดำรงอยู่ของประเทศยูเครนเราขอเรียกร้องประชาคมระหว่างประเทศอีกครั้งให้ยืนหยัดอย่างเข้มแข็งกับยูเครนต่อไปประชาชนชาวยูเครนจะไม่ยอมแพ้จนกว่าผู้ยึดครองชาวรัสเซียคนสุดท้ายจะออกจากดินแดนภายในขอบเขตที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลของยูเครนสู่ยูเครนอันรุ่งโรจน์สรรเสริญฮีโร่กลุ่มสังเกตการระบุรัสเซียอาจสูญเสียทัพรถถังปฏิบัติการในยูเครนไปมากถึงครึ่งหนึ่งรัสเซียอาจสูญเสียกองรถถังไปมากถึงครึ่งหนึ่งนับตั้งแต่เริ่มสงครามยูเครนตามข้อมูลที่รวบรวมโดยกลุ่มการตรวจเฝ้าระวังขณะที่กองทัพของวลาดิเมียร์ปูตินกำลังดิ้นรนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการรุกราน Oryx ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวกรอง Open Source ที่สามารถนำไปใช้งานศึกษาแก้ไขและเผยแพร่ได้รวบรวมหลักฐานเชิงประจักษ์ตามที่ปรากฏของการสูญเสียยุทธภัณฑ์ทางทหารในยูเครนนับตั้งแต่การรุกรานของรัสเซียเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 กลุ่มดังกล่าวระบุในสัปดาห์นี้ว่าได้ตรวจสอบการสูญเสียรถถังรัสเซีย 1,000 คันในสงครามครั้งนี้แล้วรายงานดังกล่าวระบุว่ารถถังรัสเซียอีก 544 คันถูกกองกำลังยูเครนยึดได้เสียหาย 79 คันและทิ้งร้าง 65 คันยอดการถูกทำลายดังกล่าวไม่รวมถึงการโจมตีต่อต้านรถถังที่ Oryx ไม่สามารถยืนยันด้วยสายตาได้
จาคุบ จานอฟสกี้นักวิเคราะห์ทางทหารที่มีส่วนร่วมในบล็อก Oryx กล่าวเขาประเมินว่ายอดการถูกทำลายจริงอาจสูงถึงเกือบ 2,000 คันรัสเซียเริ่มสงครามด้วยรถถังปฏิบัติการประมาณ 3,000 คันดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่รัสเซียจะสูญเสียรถถังที่ใช้งานได้ครึ่งหนึ่งจานอฟสกี้กล่าวรถถังเป็นจุดศูนย์รวมหลักของการรุกรานยูเครนของรัสเซียและถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญสำหรับทั้งรัสเซียและยูเครนในการเข้ายึดดินแดนในสมรภูมิรบตามตัวเลขของ Oryx การสู้รบด้วยรถถังได้บิดเบือนแนวทางของยูเครนตามการนับของ Oryx รถถังมากกว่า500คันที่ถูกยูเครนยึดได้จากรัสเซียครอบคลุมรถถังมากกว่า459คันที่มันสูญเสียไปและรถถังอีกจำนวนหนึ่งกำลังเดินทางไปยังยูเครนตั้งแต่เดือนที่แล้วเคียฟได้รับคำมั่นสัญญาเกี่ยวกับรถถังสมัยใหม่จากเยอรมนี United States บริเตนและชาติพันธมิตรตะวันตกอื่นๆยิ่งไปกว่านั้นรถถังเหล่านี้ยังถูกมองว่ามีเทคโนโลยีที่เหนือกว่ารถถังที่รัสเซียกำลังส่งลงสนามเจ้าหน้าที่ยูเครนร้องขอซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับพันธมิตรตะวันตกให้จัดหารถถังรบสมัยใหม่ที่ไม่เพียงแต่ใช้เพื่อปกป้องตำแหน่งปัจจุบันของตนเท่านั้นแต่ยังใช้ในการต่อสู้กับศัตรูอีกด้วยในขณะเดียวกันยานเกราะของรัสเซียก็ประสบภาวะย่ำแย่ในยูเครนเพียงไม่กี่เดือนหลังสงครามนักวิเคราะห์สังเกตเห็นข้อบกพร่องด้านการออกแบบในรถถังรัสเซียซึ่งหมายความว่าระบบการป้องกันที่ใช้สำหรับป้องกันพลรถถังเมื่อคลังกระสุนถูกยิงกระสุนต่อต้านรถถังที่พุ่งเข้ามาเพียงนัดเดียวอาจทำให้คลังกระสุนของพวกมันระเบิดได้บ่อยครั้งแรงระเบิดที่ตามมาจะเกิดแรงดันให้ป้อมปืนที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งผบ.และพลบรรจุกระเด็นออกจากรถถังรัสเซียในสิ่งที่เรียกว่า Effect Jack in the Box ปรากฏการณ์กล่องของเล่นที่มีตุ๊กตาโผล่ขึ้นมาเมื่อเปิดกล่องผู้เชี่ยวชาญยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่ายานเกราะของรัสเซียได้รับการบำรุงรักษาอย่างไม่ดีในช่วงก่อนสงครามและรถถังบางส่วนที่เก็บอยู่ในคลังอาจถูกทำเป็นชิ้นส่วนเพื่อนำมาประกอบเพื่อให้รถถังที่ส่งไปยังแนวหน้าใช้งานได้จานอฟสกี้กล่าวว่ามอสโกมีรถถังสำรองอยู่ประมาณ 4,000 คันก่อนที่สงครามจะเริ่มขึ้นแม้ว่าตัวเลขบนหน้ากระดาษรัสเซียยังคงมีรถถังอยู่จำนวนมากแต่หลายคันไม่ได้จัดเก็บอย่างเหมาะสมและอาจเป็นเรื่องยากที่จะใช้งานใหม่ได้อย่างรวดเร็วเขากล่าวจานอฟสกี้กล่าวแม้จะสมมติว่าพวกเขาทั้งหมดจะสามารถถูกนำไปใช้งานได้แต่มอสโกก็ยังคงสูญเสียกำลังรถถังก่อนสงครามประมาณ 30% ก่อนหน้านี้จานอฟสกี้บอกกับ CNN ว่าการผลิตรถถังทดแทนใหม่จะเป็นเรื่องยากสำหรับมอสโกเนื่องจากการคว่ำบาตรของพวกเขาอาจต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยทางเลือกที่ด้อยกว่าและปริมาณที่พวกเขาสามารถผลิตได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปการสูญเสียวัตถุเหล่านั้นไม่ยั่งยืนเขากล่าวเมื่อเดือนกันยายนตัวเลขรวมของการสูญเสียยุทธภัณฑ์ของรัสเซียเมื่อมีการเพิ่มยานสายพานหุ้มเกราะ IFV Infantry Fighting Vehicles ยานเกราะล้อยาง APC Armored Personnel Carriers และยานพาหนะอื่นๆเพิ่มเข้าไปในรถถังมีจำนวนเกือบ 9,100 คันเว็บไซต์ของ Oryx ระบุ Oryx กล่าวว่าการสูญเสียยุทธภัณฑ์ทั้งหมดของยูเครนอยู่ที่ 2,934 รายการให้เสียงบรรยายโดย Fenolly Hunter